สวัสดีค่ะสัตว์เลี้ยงที่แสนรักของคุณทุกวันนี้คุณดูแลมันดีหรือเปล่าคะหลายคนนะคะคงจะมีสัตว์เลี้ยงไว้เลี้ยงเพื่อดูเล่นหรือว่าเลี้ยงไว้เพื่อแก้เหงาที่บ้านสัตว์เลี้ยงทุกตัวนะคะล้วนแล้วแต่มีความน่ารักจนทำให้คุณนั้นต้องหลงไหลแล้วถ้าเกิดว่าสัตว์เลี้ยงของคุณนั้นเป็นเหมือนในคลิปนี้ล่ะคะพวกคุณจะยังรักมันอยู่หรือเปล่าวันนี้นะคะแอดจะพาไปพบกับบรรดาสัตว์ที่ถือได้ว่าโชคดีที่มีคนรักมันทั้งที่หน้าตาของมันนะคะก็ไม่ได้น่ารักเหมือนกับตัวอื่นเขางั้นลองไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ1. ฮันนี่บีแมว3สีนะคะที่ไร้ดวงตาซึ่งอยู่ในความดูแลของซาบรีนาสัตวแพทย์สาวชาวอเมริกันซึ่งไปพบมันนะคะที่ Animal Fiji แม้ว่าฮันนี่นั้นนะคะจะไม่มีดวงตาสำหรับมองเห็นความสวยงามแต่ด้วยนิสัยที่ชอบใช้ชีวิตกลางแจ้งและก็รักการผจญภัยทำให้เป็นที่รักจากคนทั่วโลกและฮันนี่นะคะยังทำให้หลายคนนั้นแปลกใจเพราะว่ามันรักในการเดินป่าอย่างมากเลยล่ะค่ะแต่ที่มันชอบที่สุดนะคะก็คือการแบกมันไว้ที่หลังซึ่งมันจะมีอาการตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงน้ำในลำธารแม้ว่าฮันนี่จะดูไม่สมบูรณ์แบบนะคะแต่ในความบกพร่องนั้นมันก็สามารถที่จะแสวงหาสิ่งที่รักได้สำเร็จนั่นเองล่ะค่ะ2. แซปป้าเจ้าแซปป้านะคะสุนัขวัย15 ปีพันธุ์อิตาเลียนเกรย์ฮาวด์น้องหมาจอมแอบเบลที่มีลิ้นนั้นห้อยด้านซ้ายนะคะเป็นเอกลักษณ์แม้ว่าแซปป้านะคะจะมีรูปลักษณ์หน้าตาที่ผิดแผกไปจากสุนัขทั่วไปอยู่บ้างแต่ถือว่าเป็นความแปลกนะคะที่น่ารักไปอีกแบบซึ่งตอนแรกก็มีร่างกายทุกส่วนเหมือนกับสุนัขตัวอื่นนั่นแหละค่ะแต่พออายุมากขึ้นนะคะฟันของมันก็เริ่มร่วงไปทีละซี่2 ซี่โดยมีสาเหตุนะคะมาจากโรคกระดูกพรุนก็เลยทำให้เจ้าแซปป้านะคะมีลิ้นห้อยออกมาทางด้านข้างของปากด้านซ้ายนะคะซึ่งในช่วง 2-3 ปีหลังมานี้เมื่อลิ้นนั้นห้อยบวกกับตาโปนๆนะคะแล้วก็คอยาวๆก็คงจะไม่แปลกหรอกนะคะหากจะทำให้บางคนเนี่ยคิดถึงเจ้าชิดนะคะตัวสล็อตสีเหลืองสุดหาหน้าทะเลนจากอนิเมะเรื่องไอเอ็นเองล่ะค่ะเหมือนเลยใช่ไหมล่ะคะ3. กลุ่มซาสเมื่อแมวน้อยพิการนะคะต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเพียงลำพังอยู่ข้างถนนในประเทศตุรกีสภาพไม่สมประกอบของมันนั้นได้สร้างความตกใจให้กับผู้ที่พบเห็นเพราะใบหน้าที่ไม่น่ามองของมันเมื่อลูกแมวนะคะแสนอาภัพได้พบเจอกับเด็กผู้หญิงผู้เปลี่ยนชีวิตของมันไปตลอดกาลเด็กหญิงวัย7 ปีได้พบลูกแมวตัวดังกล่าวบริเวณทางขยะเธอขอร้องให้คุณพ่อนะคะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะช่วยลูกแมวที่น่าสงสารตัวนี้ให้ได้ลูกแมวน้อยได้ถูกส่งตัวไปพบสัตวแพทย์ทันทีเพื่อรับการรักษาและยังต้องเข้ารับการผ่าตัดทำศัลยกรรมนะคะเพื่อแก้ไขใบหน้าจนปัจจุบันลูกแมวจรจัดที่ใครๆต่างรังเกียจก็ดูมีสุขภาพดีแตกต่างจากสภาพที่เห็นในตอนแรกและก็ใช้ชีวิตนะคะอย่างมีความสุขอยู่กับเจ้านายน้อยซึ่งเป็นผู้หยิบยื่นโอกาสและก็มอบชีวิตใหม่ให้กับมันดีใจด้วยนะเจ้าเหมียวน้อย4. ทีเร็กเจ้าเหมียวพิการตัวหนึ่งนะคะในรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาที่เกิดมาพร้อมกับความบกพร่องทางร่างกายเพียบเลยล่ะค่ะแถมที่เลวร้ายที่สุดนะคะก็คือกระดูกขาหน้านั้นยังบิดผิดรูปทำให้ไม่สามารถที่จะยืนได้แบบแมวปกติซึ่งต้องยืนด้วย2 ขาหลังเหมือนกับทีเร็กซึ่งโชคดีนะคะที่มีหน่วยงานช่วยเหลือสัตว์นะคะได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือมันแล้วก็วางแผนที่จะผ่าตัดเพื่อช่วยมันให้ได้ใช้ชีวิตแบบปกติจนมันนะคะเริ่มเล่นแล้วก็เป็นมิตรกับแมวตัวอื่นๆเหมือนกับแมวทั่วๆไปอีกด้วยล่ะค่ะ5. บ๊อบนั้นนะคะเป็นสุนัขเร่ร่อนที่อยู่ในลอสแองเจลิสมานานกว่า10 ปีด้วยความโหดร้ายที่ต้องเผชิญทำให้มันนั้นสูญเสียขาไปทั้ง2 ข้างและเหลือเพียงฟันแค่4 ซี่แต่แล้วนะคะชีวิตของมันก็เปลี่ยนไปโดยมันได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัวใจดีที่ตัดสินใจนะคะรับบ๊อบมาเลี้ยงหลังจากพวกเขาได้รับอีเมลจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ซินเนจีและในตอนนี้นะคะทั้งสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจของบ๊อบนั้นก็แข็งแรงดีและเจ้าหมาน้อยก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพร้อมกับเจ้านายที่ใจดีพร้อมได้เพื่อนซีนะคะอย่างไซบีเรียนฮัสกี้แล้วก็แมวเหมียวอีก2 ตัว
หลังจากที่มันต้องเผชิญกับฝันร้ายมานานกว่า10 ปีดูแล้วรู้สึกมีความสุขแทนเจ้าบ๊อบจริงๆนะคะ6. แฟรงค์และลูอี้แฟรงค์และลูอี้นะคะเกิดมาพร้อมความผิดปกติทางร่างกายนั่นก็คือมันมี2 หัวมีใบหน้า2 หน้าแล้วก็มีตา3 ตาในร่างเดียวกันถึงแม้ว่ามันจะมี3 ตานะคะแต่ว่าดวงตาตรงกลางของมันนั้นมืดสนิทมันมี1 สมองนะคะแต่ก็ใช้สมองนั้นร่วมกันอย่างไม่มีปัญหาเวลากินนะคะก็จะกินทางฝั่งของเจ้าแฟรงค์ข้างเดียวซึ่งโดยปกติแล้วนะคะแมวที่เกิดมาพร้อมความผิดปกติเช่นนี้ก็จะมีอายุอยู่ได้เพียงแค่ 1-2 สัปดาห์เท่านั้นเองล่ะค่ะแต่คงไม่ใช่นะคะสำหรับเจ้าเหมียว2 หัวตัวนี้แน่นอนเพราะเมื่อปี 2012 นะคะทาง Guinness World Record ก็ได้บันทึกไว้ว่าแฟรงค์และลูอี้นะคะคือแมวผิดปกติที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกด้วยอายุ13 ปีก่อนที่มันนะคะจะเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งในอีก2 ปีต่อมานั่นเองล่ะค่ะ 7. เพกาซัสเดฟไมเนอร์สนะคะผู้กำกับและผู้สร้างหนังที่อาศัยอยู่ในแอฟริกาใต้เขาตัดสินใจที่จะรับเจ้าเพกาซัสมาเลี้ยงและได้ทำการบันทึกแรงบันดาลใจอันสุดยิ่งใหญ่ของเจ้าหมาตัวหนึ่งที่เขาได้ช่วยเหลือมาโปรเจกต์นี้เขาตั้งชื่อว่าเพกาซัสโปรเจกต์ซึ่งเจ้าเพกาซัสนั้นนะคะเกิดมาพร้อมกับโรคลายหินอ่อนหรือโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนและทำให้ขาดเม็ดสีในร่างกายนะคะโดยส่งผลข้างเคียงจนอาจจะทำให้ตาบอดและหูหนวกได้เมื่อคิดได้ดังนั้นนะคะเขาเลยตัดสินใจที่จะอัดวิดีโอของมันเก็บไว้ในขณะที่กำลังเดินอยู่บนลู่วิ่งแล้วก็ถ่ายทอดความเปลี่ยนแปลงของมันจากม้าน้อยวัย4 สัปดาห์จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิตแต่แล้วปาฏิหาริย์ก็มีจริงค่ะตอนนี้นะคะมันรอดพ้นจากความตายและมันก็โตเป็นสาวแล้วเดฟกล่าวว่าเขาไม่รู้หรอกว่ามันจะอยู่กับเขาอีกนานแค่ไหนเขารู้เพียงแต่ว่าตอนนี้มันมีความสุขและสุขภาพดีซึ่งเขาก็ภูมิใจแล้วล่ะค่ะเห็นแล้วก็รู้สึกดีใจแทนเจ้าเพกาซัสนะคะที่ได้เจ้าของที่ดีแบบนี้ยังไงก็ขอให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ10. เชสแมวน้อยผู้โชคร้ายนะคะที่ต้องสูญเสียใบหน้าของมันไปในขณะที่มันอายุได้เพียงแค่4 สัปดาห์เท่านั้นเองแต่เจ้าเหมียวก็สามารถที่จะเอาชีวิตรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ด้วยความผิดปกติของใบหน้าจึงทำให้เจ้าเหมียวนะคะต้องใช้ยาเพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับดวงตาของมันอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าเจ้าเชสนะคะก็มีสุขภาพดีและก็ยังใช้ชีวิตเหมือนกับแมวทั่วๆไปได้อย่างมีความสุขเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะนอนจะกินหรือว่าจะเล่นซนนะคะเจ้าเชสตัวนี้ก็ไม่หวั่นเช่นกันถึงแม้จะไม่มีใบหน้าที่สมบูรณ์แบบแล้วก็น่ารักเหมือนกับแมวตัวอื่นๆแต่เจ้าของมันก็รักแล้วก็ดูแลมันอย่างดีจนมันมีความสุขไม่น้อยหน้าเจ้าแมวเหมียวตัวอื่นๆเลยล่ะค่ะ 9. โรสมีแมวอีกหลายชีวิตนะคะที่เกิดมาพร้อมกับความผิดปกติของพันธุกรรมจนทำให้กระดูกขาหน้าของมันนั้นเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่แต่ถึงจะมีอวัยวะไม่ครบเหมือนกับเพื่อนแมวตัวอื่นๆก็ไม่ได้ทำให้เจ้าเหมียวเหล่านี้สลดกับชีวิตของมันเลยแม้แต่น้อยเหมือนเช่นเจ้าโรสนะคะแมวที่แม้แต่จะเหลือเพียงแค่2 ขาตัวนี้ซึ่งเจ้าของได้เผยว่าโรสนะคะสามารถที่จะกระโดดได้สูงจนน่าตกใจอีกทั้งยังชอบวิ่งเล่นนะคะไปมากับเพื่อนเหมียวอีกตัวในบ้านซึ่งหากนึกไม่ออกว่าเป็นยังไงนะคะก็ให้นึกถึงท่ากระโดด2 ขาแบบจิงโจ้แล้วก็ท่าตอนหยุดวิ่งของกระต่ายนะคะจนบางทีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงเนี่ยนี่มันแมวจิงโจ้หรือว่ามันเป็นกระต่ายกันแน่ล่ะค่ะน่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะคะ10. สไมลี่นะคะเกิดมาพร้อมกับตาที่พิการแต่มันกลับเติบโตมาพร้อมกับรอยยิ้มและก็นิสัยที่ร่าเริงตลอดเวลาชนิดที่ว่าใครพบเห็นนะคะก็เป็นต้องหลงรักโจแอนเจ้าของสไมลี่เล่าให้ฟังว่ามันนะคะไม่มีดวงตามาตั้งแต่เล็กจึงจำเป็นจะต้องเย็บบริเวณหนังตานั้นนะคะเพื่อป้องกันการติดเชื้อทั้งนี้แม้สัตวแพทย์จะแนะนำให้ทำการุญยฆาตแต่โจแอนนะคะก็ยังยืนยันว่าเธอจะเลี้ยงดูเจ้าสไมลี่จนกระทั่งสไมลี่นะคะได้ทำหน้าที่เป็นสุนัขช่วยบำบัดอาการทางจิตและผู้ป่วยพิการซึ่งผู้ป่วยคนไหนนะคะที่ได้เห็นมันก็เป็นต้องยิ้มทุกคนเลยค่ะไม่เว้นนะคะแม้แต่ผู้ป่วยที่ไม่เคยยิ้มมาก่อนเลยก็ตามขนาดแอดเห็นมันในคลิปนะคะแอดก็ยังอดยิ้มตามในความน่ารักของมันไม่ได้เลยล่ะค่ะ
สัตว์ทุกตัวนะคะย่อมมีหัวใจแล้วก็รักชีวิตของมันการที่มีคนจิตใจเมตตาพบเห็นสัตว์ที่มีลักษณะเช่นในคลิปเหล่านี้และรับมันไปเลี้ยงนั่นแสดงว่าพวกเขานะคะรักมันด้วยใจไม่ใช่รักมันที่ความน่ารักของมันแต่อย่างใดถือได้ว่าพวกเขาเหล่านี้ช่างมีจิตใจที่งดงามอย่างแท้จริงเลยนะคะมิตรภาพย่อมเกิดขึ้นได้เสมอไม่จำกัดสถานที่และเวลามิตรภาพเกิดขึ้นที่ไหนความสุขก็ย่อมเกิดขึ้นที่นั่นด้วยเช่นกันค่ะหากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ